วันนี้นะคะบีจะมาพูดเรื่องผมด้วยส่วนตัวคือบีเป็นคนชอบทำสีผมมากแต่ว่าปัญหาที่ตามมาแน่นอนว่าคือมันขาดถึงขั้นแบบหยิบแล้วหลุดอะคือมันเป็นวุ้นเลยทำให้บีไม่เคยไว้ผมยาวสำเร็จเลยแต่ว่าตอนนี้อะบีมีตัวช่วยแล้วอันดับแรกก็คือเราต้องใช้แชมพูที่มันเหมาะสำหรับผมเสียมากๆอะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Dove Intense Repair เราต้องใช้คู่กับครีมนวดด้วยคือใช้คู่กันนะห้ามขาดล่าสุดคือเขาออกลายใหม่มาคือเป็น Limited Edition จากพี่โอฟูตองนะคะก็คิวๆอ่ะแล้วนอกจากที่เราจะต้องเลือกไอแชมพูกับครีมนวดที่มันเหมาะกับเราอ่ะคือทุกอาทิตย์บีจะหมักผมสัก30 นาทีบางทีก็จะหมักแบบไอ้พวกมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกหรืออะไรคือแล้วแต่อารมณ์คือจริงๆถ้าขยันนะบีว่าหมักทุกวันไปเลยสักวันละ5 นาทีอะไรเงี้ยคือผมเราจะนุ่มมากสระผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จบด้วยการใส่ออยล์บำรุงผมค่ะและนี่ก็ครบวิธีรีแพร์ผมเสียมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงคือหลายขั้นตอนไปหน่อยบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเราจะไม่หยุดการทำสีเราจะได้ทำสีผมต่อไปโดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะก็ลองไปใช้ตามกันดูนะถ้าเกิดว่าใช้แล้วดียังไงอะมาเมนบอกด้วยโอเคไปแล้วบายสวัสดีค่ะเฟนค่ะทำอาชีพนางแบบค่ะวันนี้เฟนจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนผมหยิกฟูแบบเฟนหลายคนที่ผมหยิกแบบเฟนอะเจอปัญหาเดียวกันก็คือเวลาไม่เซ็ตผมอะผมจะหยิกฟูมากเพื่อนเฟนอะชอบล้อเฟนอะหัวเหมือนสิงโตอย่างแรกเฟนใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่มันจะช่วยลดผมชี้ฟูอย่างเช่นนี้ Dove Nourishing Oil Care แล้วก็พอสระผมเสร็จแล้วอ่ะก็ไดร์ผมตามปกติที่เคยทำอะไรเลยจริงๆแล้วเฟนว่ามันสำคัญมากเลยนะเลือกกินแชมพูหรือว่าครีมนวดที่มันตรงกับไทป์ผมเราอ่ะพูดถึงทริคคือเฟนอ่ะจะใช้โซดาล้างน้ำสุดท้ายหลังสระผมตลอดอีโซดาที่กินกันเนี่ยแหละมันจะมีฤทธิ์แบบกดอ่อนเดี๋ยวเฟนจะทาออยล์ช่วยให้แบบว่าผมเราไม่ชี้ฟูแล้วก็จะเป็นแบบว่าลอนสวยธรรมชาติเฟนยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะคือการถักผมเปียวันไหนที่อยากจะกระชับกระเฉงทรงเนี้ยรอตลอดอย่างนี้และนี่คือเคล็ดลับดีๆจากเฟนนะคะใครอยากอัปเดต how to ต่างๆหรือมีปัญหาผมอะไรคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะคะไปละบายสวัสดีค่ะแฟงนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิปแชร์ทริคหยุดผมร่วงแบบง่ายๆในแบบของแฟกนะคะพอผมยาวแล้วเนี่ยมันก็จะร่วงพอผมร่วงแล้วมันก็จะบางลงเพื่อนทักเลยว่าแฟกเป็นไรหรือเปล่าผมร่วงเยอะขนาดนี้แฟกเจอตัวนี้ค่ะ Dove Hair Fall Rescue นะคะมาทั้งในแบบของแชมพูและแบบครีมนวดค่ะช่วยในเรื่องของทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นทำให้เส้นผมขาดหรือร่วงน้อยลงค่ะแล้วเวลาเราสระผมนะคะเราควรจะเลี่ยงสระผมด้วยน้ำเย็นและน้ำอุ่นนะคะหลังจากแฟกสระผมเสร็จแล้วนะคะแฟกจะไม่หวีผมตอนที่ผมยังเปียกอยู่เราจะค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นไปที่โคนนะคะผมไม่ขาดหลุดร่วงออกมาเลยนะคะและอีกวิธีหนึ่งที่แฟกชอบทำนะคะคือการมัดผมดังโง่ค่ะใครที่บอกว่ามัดผมแล้วทำให้ผมร่วงนี่ไม่จริงนะคะมันจะฟรีซทรงผมของเราไว้นี่ค่ะผมทรงดังโง่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แก้มขอเป็นตัวแทนของสาวๆที่มีปัญหาผมรีบแบนอย่างตัวแก้มเองเนี่ยเป็นคนผมตรงก็จริงแต่โคนผมมีความรีบและแบนไม่มีน้ำหนักเลยวันนี้แก้มอยากจะมาแชร์ทริคทำ perfect bob ที่ดูมีวอลลุ่มและสุขภาพดีโดยที่แก้มเนี่ยใช้คู่นี้ Dove Volume Nourishment เป็นตัวที่ทำให้ผมไม่รีบแบนด้วยค่ะการไดผมเนี่ยเราจะต้องก้มหัวเยอะๆทีนี้พอเราไดผมเสร็จปุ๊บผมเราก็จะดูหนาขึ้นใช้ที่หนีบนะคะหนีบตั้งแต่โคนผมขึ้นไปแล้วดึงขึ้นหลังจากเรายกโคนด้านบนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาม้วนด้านล่างกันแล้วก็ค่อยๆหักข้อมือลงนิดนึงหนีบเพื่อตรงนี้นะคะคะแนนเสร็จแล้วค่ะถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe ให้กำลังใจแก้มด้วยนะคะแก้มไปก่อนแล้วบ๊ายบาย